งามแห้งพี่น้องเอ้ยดูทุกคนดูโอ้โหเฮ็ดแห้งคักมื้อนี้เก็บได้หลายแต่ว่าบ่ได้น้ำหนักดอกจ้ะงามแห้งน่ะอ่อนสอนเด้ว้าวไปตากซะไปได้งามเกินงามโพดงามโพดื้อขาไหมเกือบแล้วเห็นไหมใช่นะโอ้โหดูทุกคน
แห้งคักเนี่ยถ้าใครเอาไปตากง่ายเลยนะเนี่ยนี่จะตากไปค่ะลงดูงามแต่ว่าแห้งคักเฮ็ดแห้งคักโอ้บึงสัตว์เขามากินวะเหยียบไปพร้อมโอ้ยเดินไม่ได้เลยกรอบแห้งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวต้องก้มเก็บแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอ้โดนไม่ได้เลยทุกคนค่ะนี่คือผลงานของแม่แป้งนะคะ อันนี้คือ3 ตะกร้าเกือบ4 ตะกร้านะคะ แล้วอยู่ข้างหลังแม่แป้งอีกเดี๋ยวนี่ค่ะอยู่นี่อีกค่ะทุกคนค่ะ